โยและนี่ก็ว่าที่แมววัดเปลืองอาหารเปียกอาหารเม็ดชำมัดเรียกไม่เคยหันหูตึงชำมัดแมวตั้งใจฟังนั้นนอนนิ่งๆไม่ต้องวิ่งตอนดึกได้เวลานอนไม่ต้องดีดขอบอกและเวลาเรียกแมวต้องวิ่งมาก่อนถ้ายังดีดไม่เลิกก็ไปอยู่วัดก่อนและนี่คือทาสแมวซาวของแท้แค่อาหารเม็ดยังดาวจำนำเครื่องเพชรแวววาวพออาหารเปียกไปยาวๆทาสไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนดอกร้อยละยี่ก็ยังคงสู้ไว้24 เดือนก็ยังคงผ่อนไว้และนี่คือชีวิตทาสแมว